ป่าดิบพื้นที่ที่ไม่เคยแห้งแล้งถูกปกคลุมไปด้วยสีเขียวตลอดทั้งปีป่าดิบชื้นทางภาคใต้ชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำฝนบรรดาเฟิร์นและพืชตระกูลปาล์มขึ้นอยู่มากมายป่าดิบแล้งและป่าดิบเขาที่อยู่เหนือขึ้นมาสีเขียวของต้นไม้ก็ไม่เคยจางหายไปไหนผลไม้ไล่ลำดับการออกผลสรรพสัตว์ก็มีอาหารกินตลอดทั้งปีทำให้ที่นี่เป็นดังสวรรค์ของนกเงือกเสียงหัวเราะที่ดังก้องในราวป่าไม่ใช่เสียงของพูดผีตนใดแต่เป็นเสียงร้องของนกชนหินถึงแม้เสียงของมันฟังคล้ายกับเสียงคนหัวเราะแต่ชีวิตของมันไม่ได้เป็นสิ่งน่าขำขันอย่างนั้นด้วยโหนกที่ตันและครั้งหนึ่งเคยมีค่ามหาศาลดังงาช้างทั้งมีหางที่ยาวเพื่อรักษาสมดุลทำให้มันมีข้อจำกัดในการหาโพรงรังมันต้องใช้โพรงที่มีปุ่มปมอยู่ด้านบนไม่เช่นนั้นมันก็ไม่สามารถป้อนอาหารให้กับตัวเมียและลูกของมันได้ส่วนตัวเมียยังต้องเลี้ยงลูกอยู่ในโพรงนานถึง5 เดือนซึ่งเป็นเวลาที่ยาวนานกว่านกเงือกทุกชนิดลูกนกที่เพิ่งออกจากรังสีจะยังไม่สดใสเหมือนกับพ่อแม่ในช่วงแรกมันจะอยู่ในความดูแลของพ่อแม่ไปสักพักก่อนจะแยกไปหากินด้วยตัวเองนกชนหินหนึ่งในสายพันธุ์ที่เก่าแก่ที่สุดของนกเงือกความหลากหลายของป่าเขตร้อนทำให้พวกมันยังคงหากินอยู่ที่นี่มากกว่า45 ล้านปีสัตว์เกือบทุกชนิดก็หวงพื้นที่ของตนเองเมื่อมีนกชนหินอีกตัวเข้ามาหากินในพื้นที่ใกล้เคียงกันการกระทบกระทั่งก็อาจเกิดขึ้นได้นกชนหินมีวิธีการต่อสู้ที่แตกต่างกับนกชนิดอื่นๆมันเอาหัวชนกันศัตรูผู้รุกรานไม่ได้มีแต่สายพันธุ์เดียวกัน
เมื่อนกที่มีขนาดใหญ่กว่าอย่างนกเงือกหัวแรดบินเข้ามาบนต้นไทรพวกมันก็ทำได้เพียงบินหนีแตกกระเจิงกันไปเท่านั้นคนทั่วโลกรู้จักนกเงือกในนามฮอร์นบิลและที่มาของชื่อนี้คือนกเงือกหัวแรดลักษณะที่เหมือนมีเขาสัตว์อยู่บนปากขนาดตัวของมันใกล้เคียงกับนกกบแต่ก็เล็กกว่าเล็กน้อยพฤติกรรมการทำรังของมันก็ไม่แตกต่างกันเลยในช่วงแรกพ่อนกทำหน้าที่หาอาหารมาเลี้ยงตัวเมียและลูกเมื่อเวลาผ่านไปประมาณ3 เดือนตัวเมียก็จะออกมาจากรังก่อนเพื่อให้มีพื้นที่ในรังเพิ่มขึ้นและยังมาช่วยตัวผู้หาอาหารป้อนลูกต่อไปอีก1 เดือนพฤติกรรมที่แม่นกออกจากรังมาก่อนลูกพบเพียงในนกกบและนกเงือกหัวแรดเท่านั้นนี่คือนกเงือกหัวงอกหนึ่งในนกเงือกที่สืบเชื้อสายมาอย่างยาวนานจากการวิเคราะห์ DNA แล้วบรรพบุรุษของมันเกิดขึ้นเมื่อ47 ล้านปีก่อนการปรับตัวจนสอดคล้องกับธรรมชาติทำให้พวกมันยังคงดำรงเผ่าพันธุ์มาได้นกเงือกหัวงอกเป็นนกเงือกที่กินอาหารหลากหลายชนิดมากมันกินอาหารจำพวกโปรตีนมากกว่าผลไม้และเคยมีรายงานว่ามันสามารถจับปลากินได้อีกด้วยแต่ผลไม้ก็ยังเป็นอาหารที่ไม่ต้องออกแรงมากและยังมีให้กินมากมายโพรงรังมีจำนวนจำกัดจากการเข้ามาตัดไม้ทำลายป่าและโพรงที่เสื่อมโทรมลงจนนกเงือกใช้ทำรังไม่ได้ทีมงานนักวิจัยจึงต้องเข้ามาปรับปรุงให้มันสามารถใช้เป็นที่เลี้ยงลูกได้ในปีนี้นกเงือกสีน้ำตาลคอขาวเป็นหนึ่งในสัตว์ที่มาใช้บริการต้นไทรดูเหมือนว่าไทรผลนี้มันไม่ได้กินเองแล้วมันกำลังนำไปฝากใครกันคำตอบขังตัวเองอยู่ในโพรงไม้ลูกและแม่นกรอผู้หาอาหารมาให้แต่นกเงือกสีน้ำตาลพิเศษกว่านกเงือกอื่นเพราะจะมีญาติหรือลูกนกจากปีก่อนๆมาช่วยพ่อนกหาอาหารด้วยทำให้นกเงือกสีน้ำตาลสามารถมีลูกได้มากกว่าครั้งละ1 ตัวแม้จะมีพี่เลี้ยงแต่มื้ออาหารในแต่ละวันก็ไม่ได้ลดจำนวนลงพวกมันยังคงบินไปกลับต้นไทรซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนวันหนึ่งแม่นกไม่ยอมรับลูกไม้ที่เอามาป้อนดูเหมือนสิ่งนี้เป็นแค่การเตือนเล็กๆว่าลูกนกโตขึ้นมากแล้วได้เวลาบำรุงด้วยโปรตีน
วกมันเสาะหาแมลงที่มีมากในฤดูนี้มันทยอยเอาตั๊กแตนและจักจั่นมาป้อนเรื่อยๆและแทบไม่น่าเชื่อสัตว์มีพิษอย่างตะขาบมันก็สามารถจับมาได้นกแก๊กนกเงือกขนาดเล็กที่สุดในประเทศไทยเมื่อถึงฤดูผสมพันธุ์มันก็มาตามหาโพรงไม้เช่นกันนกแก๊กส่วนมากใช้ดินในการปิดปากโพรงและเป็นหน้าที่ของพ่อนกที่จะหาดินนี้ไปให้แม่นกใช้ปิดปากโพรงประเทศไทยตั้งอยู่บริเวณเส้นศูนย์สูตรทำให้มีฝนตกตลอดทั้งปีแต่สัตว์ต่างๆไม่ได้เกรงกลัวต่อความเปียกชื้นนี้เพราะเมื่อเวลาผ่านไปไอร้อนจากพระอาทิตย์ก็จะไล่ความชื้นออกไปเองแต่ไม่ใช่กับการฟักไข่และเลี้ยงลูกรังของนกเงือกกรามช้างปากเรียบนี้เคยทำให้แม่นกต้องทิ้งรังไปเพราะมีน้ำขังอยู่ด้านในโชคดีของมันที่ทีมนักวิจัยรู้ถึงสาเหตุและช่วยต่อท่อระบายน้ำออกมาให้ปีนี้พวกมันยังกลับมาใช้รังนี้อีกครั้งและไม่ต้องกลัวฝนอีกต่อไปเมื่อฝนขาดเม็ดนกเงือกปากย่นออกมาหาที่โล่งๆกางปีกออกจนสุดให้น้ำระเหยไปโดยเร็วและก็ถึงเวลาแต่งตัวจัดเส้นขนก่อนออกไปหากินในปัจจุบันผืนป่าทางภาคใต้กำลังหดหายไปอย่างรวดเร็วมันถูกทดแทนด้วยพืชเศรษฐกิจที่ทำเงินมหาศาลบ้านของพวกมันจึงลดลงตามความต้องการใช้ทรัพยากรนกเงือกปากย่นมีสีสันจัดจ้านด้วยสีของหนังตาโหนกลำคอตัดกับลำตัวสีดำความงามที่หลายคนอยากเห็นด้วยตาของตัวเองสักครั้งพวกมันสวยงามเหมือนกับหญิงสาวชาวใต้
ส่วนสาวเหนืออย่างนกเงือกคอแดงก็สืบเชื้อสายความงามมาจากเทือกเขาหิมาลัยมันใช้ชีวิตอยู่ในป่าตะวันตกผืนป่าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศแต่ก็เป็นผืนป่าที่มีการลักลอบทำกินและมีโครงการพัฒนามากมายกำลังรุกคืบเข้ามาโดยที่พวกมันไม่มีสิทธิ์ที่จะต่อสู้พวกมันทำได้เพียงเลี้ยงลูกผู้ที่เป็นความหวังของสายพันธุ์ให้มีชีวิตรอดนกเงือกคอแดงทำรังอยู่ไม่ไกลจากแหล่งน้ำมากนักและบ่อยครั้งที่เราพบว่ามันนำสัตว์น้ำพวกหอยและปูมาเป็นอาหารนกเงือกปากดำอยู่รวมกันเป็นฝูงเล็กๆและสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของพวกมันคือเสียงไม่ว่านกเงือกปากดำจะไปไหนหรือทำอะไรมันก็จะร้องโวยวายอยู่ตลอดเวลาและนี่เองกลายเป็นที่มาของอีกชื่อหนึ่งนกกาเขาเวลาเดียวที่จะทำให้มันเงียบลงได้ก็คือเวลาที่มีอาหารอยู่ในปากดูเหมือนนกกาเขาฝูงนี้ยังไม่โตเต็มวัยพวกมันยังคงบินเที่ยวเล่นและบางทีก็ยังไปเยี่ยมรังของนกชนหินอีกด้วยและแล้วเวลานี้ก็มาถึงแม่นกตัดสินใจกระเทาะดินที่ปิดปากโพรงออกและแสดงการออกสู่โลกภายนอกให้ลูกๆดูเป็นตัวอย่างแต่การอยู่ในรังนานๆก็ทำให้ปีกของมันอ่อนแรงอยู่เหมือนกันลูกนกยังคงจดจ้องแต่ญาติของมันก็คอยให้กำลังใจลูกนกตัวที่กล้าหาญที่สุดก็ก้าวออกมาเมื่อลูกๆที่เหลือไม่ยอมออกมาพ่อแม่และเหล่าพี่เลี้ยงก็นำอาหารมาล่อเพื่อให้ลูกนกออกมากินอาหารข้างนอกรังตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายดูมันจะอ่อนแอกว่าตัวอื่นๆเพราะคงแย่งอาหารจากพี่ๆไม่ทันมันยังคงลังเลเพราะคงรู้ว่าถ้าตกลงไปถึงพื้นมันคงไม่มีโอกาสที่จะได้บิน
โชคดีที่มันทลาตกลงอย่างพุ่มไม้อีกไม่นานมันคงได้โบยบินเหมือนกับพ่อและแม่ของมันในช่วงฤดูฝนของทุกปีเป็นช่วงเวลาที่เหล่านกเงือกกรามช้างนัดรวมตัวกันครอบครัวเล็กๆทยอยบินเข้ามาจาก1เป็น2จาก10เป็น100นกที่มีประสบการณ์ก็จะพาเหล่านกใหม่มาเรียนรู้วิถีแห่งนกอีกทั้งยังพาไปทำความรู้จักกับแหล่งหากินต่างๆเปรียบดังการเข้าเรียนในโรงเรียนของลูกๆเด็กๆได้ทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่ส่วนนกวัยหนุ่มสาวก็ถือโอกาสมาหาคู่ชีวิตจำนวนและช่วงเวลาที่พวกมันรวมตัวกันจะมากและนานแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของอาหารในแต่ละปีทุกวันนี้นกเงือกกำลังต่อสู้เพื่อให้เผ่าพันธุ์ของมันยังคงอยู่ต่อไปสายพันธุ์ของผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นราชินีแห่งป่าดิบกำลังลดจำนวนลงพื้นที่อาศัยของมันอยู่ในสภาพที่มีเมืองปิดล้อมทุกทิศทางซึ่งมันเองอาจไม่รู้ว่าชีวิตของมันเป็นชีวิตที่โบยบินอยู่ในกรงที่มองไม่เห็น